ตอนนี้ต้องยอมรับว่าผมขอเข้าเลยนะครับต้องขอคุยกันถึงเรื่องรถ EV นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่ารถ EV เป็นสิ่งที่ถูกปรามาสมาเยอะมากอย่างเช่นถ้าเป็น VI คุณ Michael Burry จะบอกว่า EV ไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เก่าๆแล้วเอามาหลอกกินตังค์หรือเปล่านะครับแล้วก็ล้มไม่เป็นท่าในอดีตที่ผ่านมาพร้อมทั้งบอกด้วยว่าหุ้นรถไฟฟ้าอย่างเช่น Tesla เนี่ยราคาแพงเกินไปเดี๋ยวก็ต้องฟองสบู่แตกนะครับนั้นคำถามแรกก่อนเลยว่าการมา EV ครั้งนี้เนี่ยพี่บิ๊กได้ตามเท่าไหร่แล้วบอกว่ามันเป็นของจริงจับต้องได้หรือว่ามันอยู่จุดที่แบบเป็นมโนเพ้อพกยังไม่คุ้มทุนกันอยู่อะครับหมายถึงราคา Tesla เมืองไทยใช่ไหมผมว่าเปิดตัวได้ราคาดีเลยนะทำเอาหลายคนเศร้าเป็นตามๆกันเลยนะไอ้คนที่ทำซื้อเกมมาร์เก็ตมาก่อนหน้านี้เพื่อนผมนั่งเศร้านะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันล้านกว่านะเปิดตัวโมเดล3ใช่ไหมครับรุ่น Standard 1,759,000 ครับราคาโหดมากนะฮะในขณะที่โมเดล Y ก็กระเถิบไปอีก 200,000 เนี่ย1,900,000นั้นก็ราคามันดีอะนะราคามันดีแล้วก็อย่าลืมเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับตรงนี้เวลาเราซื้อรถเนี่ยก็คาดหวังราคาประมาณนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ล้านกว่าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็ไปทัดแถวCamry นะอย่าลืมนะว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันก็ปรับตัวสูงขึ้นมันทำให้ทัศนคติเราต่อราคาที่เราคิดไว้ต่อรถ1คันเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมละตอนนี้เราเริ่มชินกับข้าวแกงจานละ60 บาทเลยคิดอะไรมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ว่ามันก็โอเคนะราคาที่เขาเปิดตอนแรกผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้แล้วราคานี้ก็โอเคนะสำหรับ Tesla Thailand เปิดได้น่าสนใจครับโอเคครับถ้าพูดถึงเรื่อง Tesla เนี่ยเอาจริงๆ Tesla เองถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทุกประเทศอยากจะดึงเข้าไปหานะครับอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงในมุมของความตั้งตัวตีในฝั่งของ EV เนี่ยก็จะมีทั้งจีนทั้งถ้าเป็นแถวบ้านเราอาเซียนก็เป็นอินโดเนี่ยครับเขาจัดเป็นตั้ง OPEC นะฮะแห่งแบตเตอรี่ด้วยนะแล้วด้วยภูมิศาสตร์เขาเนี่ยเขามีทีเด็ดใช่ไหมครับเรื่องของอาวุธในดินเขาเนี่ยเพียบเลยแต่ว่า Tesla ก็ยังเมินTesla ก็ไม่ได้ไปอินโดเพื่อนๆผมบอกว่าอินโดเนี่ยมองตาปิบๆเลยนะครับอันนี้อยากจะชวนดร.บิ๊กคุยว่าการที่ Tesla มูฟมาไทยเนี่ยมันแสดงถึงอะไรบ้างมันมีมุมอะไรที่เฮ้ยน่าสนใจบ้างไหมฮะผมว่าเขาก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างกับประเทศไทยนั่นแหละนะแล้วก็การไปลองสเกลอะไรที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้อย่าลืมนะว่าเนี่ยมันคือการลองตลาดแถวSoutheast Asia ครั้งแรกๆของเขาถูกป่ะมันก็เลยต้องไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปไหมนะถ้าเราเล็กเกินไปลองเล็กๆก็ไม่ดีนะฮะแล้วก็geo ถ้าเราดูภูมิรัฐศาสตร์นะตัวโลเคชันของเราเนี่ยมันก็สุดยอดมากเลยนะถ้าว่าไปเนี่ยล้อมรอบด้วยหลายๆประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยยังไงเรื่องของโลเคชันเนี่ยของเราก็ไม่แพ้ใครนะครับแล้วถ้าจะเอาเรื่องแร่ธาตุมันไม่เกี่ยวนี่เพราะตอนนี้เรามาขายรถถูกป่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการเรื่องของอินโดเขาจะมีนิกเกิลเยอะก็ว่าไปหรือจะมีแร่อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรก็ว่าไปมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายเพราะสุดท้ายแล้วต้องเป็นแร่วัตถุดิบก็ต้องไปแปรรูปกันอีกนะเป็นแคโทดเป็นแอนโนดกันมันก็ยังต้องส่งไปที่อื่นมันก็ไม่ได้ส่งตรงไปที่ตัวโรงงานผลิตนะที่เนวาดาที่มีการทำแคโทดตรงนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นนั้นมันก็มองว่าไม่ได้เป็นจุดได้เปรียบนะฮะแล้วบางทีถ้าเราไปเริ่มตลาดที่มันมีความซับซ้อนผมว่าวินโดว์ซับซ้อนนะไม่ใช่ง่ายๆนะเข้าไปเนี่ยมันมีเรื่องการเมืองหนึ่งละมันก็มีเรื่องของวัฒนธรรมที่บางทีอาจจะเข้าใจไม่ได้ดีพอหรือเปล่าแล้วเข้าไปแล้วมันขายไม่ได้ราคาที่มันเซ็ตเนี่ยมันก็ต้องเย้ายวนอยู่หลายเรื่องแล้วก็ EV หลายๆเจ้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปมากมายนะอย่างของเรายังมี BYD มานะแล้วก็มีหลายเจ้าเริ่มมาแล้วมันก็เริ่มใช้ได้นะถ้า Tesla จะมาอีกมันก็ไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดแล้วก็ดูแล้วสเกลมันน่าจะพอเป็น learning curve นะช่วงแรกๆได้ผมมองว่าอย่างนั้นนะฮะครับอันพี่วิมองว่าจริง Tesla มาเนี่ยก็ถ้าผมฟังคร่าวๆคือล้อตลาดนะฮะแต่ว่าจะมีในฝั่งของรัฐบาลเขาบอกว่าเฮ้ยเขาดึงมาเต็มตัวเลยนะเนี่ยรัฐบาลเราก็แบบมีโปรโมชั่นนะครับ EEC แล้วก็ตั้งเป้าว่าเป็นฮับเกี่ยวกับ EV ด้วยหมายถึงว่าธีมประเทศเราเนี่ยก็ส่งเหมือนกันไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆเขาคนจะรักเขาเรียกว่าคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะฮะแบบไม่ทำอะไรหรือเปล่าแต่ว่าดูเหมือนไทยเองก็พยายามเตรียมตัวนะแล้วพี่บิ๊กมองว่าสิ่งที่รัฐบาลทำหรือว่าสิ่งที่ไทยพยายามจะพุ่งหรือผลักดันให้มันเป็นเนี่ยมันมีแต้มต่อกับชาวบ้านรอบๆข้างบ้านเราหรือว่านโยบายตรงนี้มันดึงดูด Tesla ได้ด้วยหรือเปล่าครับแน่นอนฮะเรื่องของการ
การเข้ามาก่อนผลิตก่อน import ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยผลิตคืนอะไรก็ว่าไปเนี่ยไอ้นโยบายเรื่องพวกนี้มันมีส่วนช่วยอยู่แล้วนะแล้วก็เรื่องของภาษีที่เราพอจะทำได้นะฮะแต่ถ้าให้ผมมองเหนือขึ้นไปอีกแน่นอนว่ามันดีขึ้นดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอย่าลืมนะอะไรพวกนี้เพื่อนบ้านก็ทำได้เหมือนกันเราทำได้ไอ้พวกท่าง่ายๆถ้าภาษีหรือถ้าผลิตคืนเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ copy ง่ายเนี่ยถ้าอยากจะให้มันดีไปกว่านี้มันต้องผูกเงื่อนให้มันมากกว่านี้สำหรับผมคือมันต้องผูกเงื่อนมากกว่านี้ผูกเรื่องโรงงานประกอบไหมผูกเรื่องการแรงงานไหมผูกเรื่องเทคโนโลยีไหมผูกเรื่องของการไปเทรนเดอะเทรนเนอร์ไหมนะการเรียนรู้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบเนี่ยอย่างเช่นนิกเกิลเนี่ยหรือว่าลิเธียมเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่ในเรื่องของการแปลงใช่ไหมอย่างลิเธียมเนี่ยมันจะมีลิเธียมคาร์บอเนตก่อนแล้วก็เป็นมีลิเธียมคาร์บอเนตลิเธียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหมมันจะต้องมีกระบวนการในการแปลงไปเป็นสิ่งพวกนั้นเนี่ยทุกวันนี้ซัพพลายเชนมันมั่วมากเลยนะถ้าใครศึกษาเนี่ยจะรู้เลยว่าจากเหมืองหนึ่งนะลิเธียมเนี่ยมันก็จะมีเยอะอยู่แถวๆชิลีอเมริกาใต้นะโบลิเวียอะไรเงี้ยก็จะไปเยอะหน่อยจีนก็มีนะแล้วก็ออสเตรเลียนะมันก็จะต้องมันต้องเหมืองส่งจากพวกเนี้ยแล้วก็ไปแปรรูปก่อนที่จีน มันตลกมากเลยที่จีนนะที่จีนก็แปลเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์ก่อนที่จะไปทำเป็นแคโทดนะไปแคโทดก็เป็น NCA แคโทดคือการรวมตัวนิกเกิลโคบอลต์แล้วก็ตัวอลูมิเนียมเนี่ยเข้าไปด้วยกันเป็น NCA ส่วนใหญ่จะไปทำที่ญี่ปุ่นซูมิโตโมนั่นเองนะพันธมิตรที่รู้ๆกันอยู่ก่อนจะส่งไปที่เทสลาเนี่ยซัพพลายเชนมันมั่วซั่วมากเลยนะถ้าให้ดีเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆอินโดอยู่แล้วนิกเกิลก็มีส่งมาแปลที่ไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อถ้ามันเป็นภาพนั้นได้มันจะเป็นแต้มต่อที่บวกมากๆเลยสำหรับประเทศนะครับเหมือนผมได้ยินว่าตอนนี้ที่จริงแล้วเหมือนเทคโนโลยีการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยเป็นเหมือนขั้นสูงเหมือนกันเนาะก็จะถูกครอบครองโดยบริษัทแบตเตอรี่ดั้งเดิมอย่างเช่น Panasonic อะไรพวกนั้นที่ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือแหล่งผลิตอย่างเช่นอินโดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีต้องเอาจาก CATL เนาะเห็นว่า CATL เองก็ไปลงที่อินโดแล้วเดือนจะจับมือกับปตท.มาทำบริษัทลูกที่ไทยด้วยตัว CATL ที่เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการแบบมาแบบลองเชิงจริงๆแต่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานยังไม่ได้มีการเทรนคนไม่ได้มีการทำการผลิตการประกอบอะไรมากมายเนาะซึ่งถ้ามองจริงๆเนี่ยเทสลาก็ไม่เสียอะไรถูกไหมฮะก็แค่มาแต่มันก็ไม่หาที่ดีนะอย่างน้อยก็มามันก็มาขายของไงก็เหมือนว่าผมมีของอยากขายอ่ะที่นี่เขาเวลคัมให้ผมขายก็อาจจะมีโปรโมชั่นดูโมเดลตกรุ่นนเป็นตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะคนไทยยังชอบอยู่เลยอ่ะก็ดีอ่ะเป็นผมก็มานะในประเทศอื่นอาจจะรู้สึกเฉยๆไปแล้วอ่ะแต่ว่าเพิ่งมาประเทศไทยก็ชอบอ่ะนะมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่เหมือนกันนะโหแต่ว่าฟีดแบ็กสมมติถ้าถามถึงฟีดแบ็กพี่พิกว่าด้วยราคานี้เนี่ยกับแฟนคลับเทสลาเนี่ยรวมถึงคนที่ไม่ใช่แฟนอย่างผมเองผมก็ไม่ใช่แฟนคลับเทสลานะก็ต้องบอกก่อนก็ขับแล้วตื่นเต้นกับเขาไหมรถยี่ห้ออื่นผมตื่นเต้นนะผมว่าขนาดนี้เลยเหรอวะเราต้องพี่พิกว่าไงบ้างอ่ะมันฟีดแบ็กได้ไหมมันก็ตื่นเต้นอ่ะตอนแรกผมว่าต้องมีหลายคนเนี่ยคิดอย่างเงี้ยคือตอนแรกไม่กล้าซื้อรถอ่ะแต่ล้านกว่าบาทแล้วก็กูซื้อดีวะเนี่ยมันก็น่าจะโดนนาทีนะมันก็ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอะไรมากมายนะก็แล้วก็แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีจุดชาร์จอะไรกันเยอะน่าจะมี10จุดใช่ไหมที่เขากำลังจะขยายกันแน่นอน1จุดที่สยามอ่ะแล้วก็1จุดจะมีหลายหัวแล้วก็เดี๋ยวมี10จุดก็อาจจะไม่ค่อยพอมั้งช่วงแรกๆคงไปชาร์จที่บ้านกันก่อนแล้วก็แต่ศูนย์บริการก็ยังไม่เปิดเผยใช่ไหมว่าจะอยู่ที่ไหนนะก็จะน่าจะพร้อมกับการส่งรถ 1,500 คันประมาณต้นปีหน้าตอนนี้จองก็จองได้ในเว็บเท่านั้นด้วยนะต้องไปจองบนเว็บก็เท่าที่ติดตามอยู่ก็เป็นประมาณเนี้ยแต่ขนาดประมาณเนี้ยคือมันดูมีอุปสรรคนะแต่คนไทยก็เหมือนพร้อมที่จะแบบพร้อมจัดอ่ะ มองข้ามทุกอย่างเลยใช่บนเว็บก็บนเว็บนะไม่มีโชว์รูมไม่เป็นไรนะก็เชื่อใจนะก็จัดเลยก็ผมเห็นก็หลายคนนะรอบๆตัวอยู่เนี่ยใช่ว่าจริงๆผมก็เหมือนกันนะครับพอเทสลาออกปุ๊บรถที่บ้านเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะฮะอยากได้ของใหม่ก็ไปรอบนึงแล้วนะอันนี้ก็มาเทสลาอีกหน่อยได้สนุกสนานกันแน่นอนใช่ครับถ้าพูดถึงเรื่องราคาก่อนผมว่าคงจะมีสิทธิพิเศษด้านภาษีเยอะนะทำให้ต้นทุนมันต่ำขนาดนี้นะครับหากดูโดยภาพลักษณ์เนี่ยผมเห็นเทสลาผมจะนึกถึงแบบรถยุโรปแบบเบนซ์บีเอ็มเลยนะคือมันศักดิ์ศรีอ่ะมันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แบบ
คือมันบียอนญี่ปุ่นนะถามผมนะมันต้องแบบยุโรปเลยอะแล้วถ้ามองมันราคาล้านนิดๆอย่างเงี้ยนะครับในตัวโมเดล3ใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งตัวโมเดล Y เนี่ยล้านแต่ไม่ปลายอะไรอย่างเงี้ยครับล้านเก้าเนี่ยแล้วผมเคยไปรีเสิร์ชมาครับพี่บิ๊กก็คือแม้แต่กระทั่งวงการรถไฟฟ้าเองอะเทสลาก็ยังนำเจ้าอื่นหลายขุมเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องของความฉลาดระดับหนึ่งใช่แล้วมันขายแบบราคาแบบต่ำกว่ารถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยรถญี่ปุ่นแบบตัวท็อปอย่างเงี้ยบางครั้งแบรนด์ตัวอย่างแคมรี่อะไรเงี้ยครับมันก็สั่นสะเทือนนะถ้าแบบสมมติว่าวันนี้เนี่ยผมรถใช้มาสัก5 ปีแล้วเนี่ยไม่มีแผนจะเปลี่ยนเนี่ยแต่พอเจอเทสลาเนี่ยเริ่มมีแผนเปลี่ยนเหมือนกันนะเริ่มฝันไหวนะฮะใช่สั่นเดเพราะว่ามันราคาประมาณนี้นะผมว่าอุปสรรคเดียวที่ยังติดในช่วงแรกคือศูนย์บริการกับจุดชาร์จนี่แหละถ้าแก้ตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยแล้วมันขึ้นเป็นเอ็กซ์โปเนี่ยน่าสนใจนะรถญี่ปุ่นนี่ก็สะดุ้งเฮือกกันทุกเจ้าแหละนะฮะโดยเฉพาะยิ่งโตโยต้าที่ยังไม่ค่อยอยากจะขยับเท่าไหร่กับเรื่องของ EV เนี่ยต้องกระตุ้นแล้วนะมันรู้สึกเหมือนกันนะอันนี้จะถามเป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับซึ่งโตโยต้าเองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์มาอย่างช้านานเรื่องโน้ตฮาวไม่ต้องพูดถึงสุดยอดอยู่แล้วนะครับนวัตกรรมการเรื่องของ mobility นะการเคลื่อนที่นี่เขาสุดยอดอยู่แล้วแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้เคยมาทำในฝั่งของสมาร์ทเลยหรือแบบพวกฟังก์ชันสมาร์ทอะไรนะข้อมูลอะไรแบบนี้มันยากไหมครับดร.บิ๊กในฝั่งของเทคนิคหรือไม่กระทั่งมันอาจจะเข้ากับรถน้ำมันไม่ได้แบบหรือเปล่าเหมือนแบบมันคนละแยกส่วนหรือเปล่าทำไมเทสลาเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมเข้าใจผมว่าใครก็ทำได้ญี่ปุ่นน่าทำได้เหมือนกันแต่ตัวสมาร์ทเนี่ยมันเหมือนมาเพิ่งมาเกิดเว็บเนี่ยเหมือนเราดีๆเรามี iPhone เข้ามาใหม่เลยทั้งที่เมื่อก่อนไม่มีใครทำ iPhone เลยมันเลยบอกว่าที่จริง Honda หรือว่า Toyota ที่เป็นรถญี่ปุ่นอาจจะมีสิ่งที่เทสลาไม่มีหรือเปล่าฮะใช่ครับผมบอกได้เลยว่าความแตกต่างระหว่าง Tesla กับรถญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะมันองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยก็รู้กันอยู่นะเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยากนะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเขายากนะฮะเวลาวิธีคิดเนี่ยไม่ได้บอกมันไม่ดีแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละมันก็จะเป็นแบบที่เขารักษากันมาแต่ดั้งเดิมกันมานะฮะงั้นวิธีการมองวิธีการแก้ไขปัญหาวิธีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยมันยังเป็น process เดิมๆนะแต่ Tesla นี่มันไม่เคยผลิตรถน้ำมันมาก่อนไงมันกระโดดมาถึงก็ผลิตรถไฟฟ้าเลยมันเหมือนกระโดดเริ่มใหม่แล้วมันฉีกทุกแนว ฉีกทุกคนออกไปนะมันไม่เคยมีวัฒนธรรมอะไรนั้นว่าคุณจะต้องจากอะไรเดีย Camry เปลี่ยนเป็น Camry โมเดลนี้เปลี่ยนเป็น Camry โมเดลใหม่คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนท้ายรถมันก็จะมี process บางอย่างที่ทุกๆครั้งในการอัปเกรดเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นจะมีโปรโตคอลแบบนี้อยู่นะซึ่ง Tesla มันไม่ได้เริ่มที่จุดนั้นไงนะมันถึงก็เริ่มทำที่ตัวรถยนต์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พุ่งเป้าไปที่หัวใจของเขานะหัวใจของรถก็คือ performance ดีนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ smart การอัปเดตซอฟต์แวร์บ่อยๆนะถ้าใครใช้ Tesla อยู่จะรู้เลยว่าซอฟต์แวร์อัปเดตบ่อยมากอัปบ่อยมากๆนะครับล่าสุดก็เพิ่งจะอัปเดตตัวแผนที่ภาษาไทยไปเรียบร้อยนะฮะใครที่นำเข้าผ่านตัว Grey Market เนี่ยก็ยินดีด้วยนะตอนนี้ก็เป็นแผนที่ที่เป็นภาษาไทยขับเมืองไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะเขาไม่ได้อัปเฉพาะ Tesla ที่นำเข้าโดย Tesla Thailand นะตัว Grey Market ก็ได้อัปเกรดกันไปด้วยนะก็แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าอาจจะซื้อแพงไปหน่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะซื้อก่อนใช้ก่อนนะสบายใจคุ้มนะครับคือคุ้มเขานะฮะเพราะว่า3 ล้านก็คุ้มไงเพื่อนผมเนี่ยพี่เวลนะครับจะซัดอยู่แล้ว3 ล้านนะผมพี่รอแป๊บนึงไหมนะครับเดี๋ยวดูราคาก่อนโอ้โหดีนะที่รอนะครับโอเคผมขยายประเด็นนิดหนึ่งเพราะนี้ผมชอบมากเรื่องการที่จะได้คิดใหม่ทำใหม่นะครับแล้วในฝั่งของเทคนิคจริงๆเนี่ยรถไฟฟ้าอย่างโตโยต้าเนี่ยนะครับถ้าไม่นับเรื่องของการเป็นไฟฟ้านะแต่เรียกว่านับเรื่องของพวกความสมาร์ทเนี่ยมันมีทางแล้วอยู่ดีจะเป็นรถน้ำมันที่มีความสมาร์ทเช่นออโต้ไพลอตอย่างเหมือนเทสลาหรือว่าจะเป็นแบบตัวช่วยขับรถหรืออะไรพวกนี้ครับมันเป็นไปได้ไหมฮะในฝั่งรถน้ำมันนะถ้าแบบไม่คิดว่าเป็นไฟฟ้าครับเป็นไปได้ดิมันไม่ได้มันทำไมจะเป็นไปไม่ได้แต่แค่วิธีคิดมันไม่ได้เท่านั้นเองผมเคยฟังสัมภาษณ์ผู้บริหาร Toyota นะเหมือนตอนนี้เขาก็ยังไม่เชื่อนะว่าโอเคเขายอมรับว่ารถน้ำมันเนี่ยอาจจะต้องโดน disrupt แล้วก็ออกไปจากตลาดแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่เชื่อว่า EV ก็คือ the only solution
เขาไปมองเรื่องไฮโดรเจนใช่ไหมฮะไม่เห็นได้ยินเขาไปข่าวมองอย่างอื่นแทนเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเหยียบมันจะไป EV ก็ไม่เต็มที่เพราะเขายังไม่ค่อยเชื่อเต็มร้อยในเมื่อผู้บริหารยังไม่เชื่อมันก็ไม่ได้ถ่ายทอดมาถึงตัวคนข้างล่างหรอกนะคนข้างล่างก็ไม่ได้รับอันนี้ส่งเรื่องของความคิดแบบนั้นลงมางั้นก็ยังเห็นการขยับไม่ได้อะไรมากมายนะ โอเคแต่ถ้าพูดถึงพลังงานทางเลือกเนี่ยเราเห็นมาเยอะเช่นแก๊สธรรมชาติเราใช้แก๊ส NGV LNG นะครับอย่างช่วงหนึ่งเนี่ยบรรดาปั๊มใหญ่ๆในประเทศไทยปตทเองหรือว่าหลายค่ายเองก็ทำปั๊มแก๊สนะครับแล้วเวฟของการติดถังแก๊สดรพิกทันไหมฮะที่แบบว่าคนไปแห่ติดแก๊สกันเลยมันเงียบมานานแล้วนะครับแล้วปั๊มแก๊สเองก็แห้งพอสมควรเลยที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยนี่คือพลังทางเลือกเนาะคนไปแปลงรถไปทำทางเลือกไฟฟ้าเนี่ยในฝั่งของดรบิ๊กเนี่ยมองว่าเป็นปลายทางหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นไฮโดรเจนอย่างที่อย่างที่ญี่ปุ่นมองไหมหรือว่าเป็นแบบอะไรนะไฮบริดปลั๊กอินไฮบริดใช้คู่ไหมหรือมองว่านี่คือปลายทางเนี่ยฮะตอนนี้มันยังตอบไม่ได้นะถ้าตอบแบบตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่รู้ขืนฟันธงไปก็อาจจะผิดอีกก็ได้เพราะว่าตัว EV เองเนี่ยมันก็ดูดีนะแล้วก็หลายๆคนก็พยายามจะเนี่ยตั้งเป้านะ2025 2035ต้องแคลิฟอร์เนียก็ประกาศใช่ไหม2035ต้องเป็น EV ทั้งหมดทั้งเมืองนะแล้วก็จะเริ่มมีเมืองอื่นประกาศตามมาอีกนะก็เชื่อว่าอาจจะส่งผลนะเพราะว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็เชื่อเรื่อง EV ไปละนะค่อนข้างเยอะเราก็จะไปทาง EV แต่อย่าลืมนะว่า EV เองเนี่ยก็จะต้องก้าวข้ามอุปสรรคที่สำคัญก็คือเรื่องของซัพพลายที่มันไม่พอนะนิกเกิลนะลิเธียมนะฮะเราจะเห็นเลยว่ามันมีปัญหานะครับว่าเวลาเราผลิตแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่นี่คือตัวมีปัญหาที่สุดชิปก็ส่วนหนึ่งนะแต่ตอนนี้ชิปเหมือนจะโอเคนะเซมิคอนดักเตอร์ใช่ไหมแต่อาจจะไปแก้ปัญหาแถวเจิ้งโจวเสร็จแล้วก็โอเคไม่มีปัญหานะแล้วก็ตอนนี้ไปผลิตไปตั้งที่นู่นละอาริโซนาใช่ไหมที่อเมริกาละทีนี้ฝั่งไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยดูแล้วน่าจะมีปัญหามากสุดแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมี2ขั้วที่เราเรียกขั้วบวกกับขั้วลบแคโทดกับแอนโนดนะไอตัวแอนโนดเนี่ยมันมาจากกราไฟต์มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะน่าจะโอเคแต่ตัวแคโทดเนี่ยคือตัวขั้วบวกเนี่ยมันประกอบไปด้วยแร่ธาตุสำคัญหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวลิเธียมนะเอาลิเธียมก่อนลิเธียมเนี่ยเป็นแร่ที่มันมีมากอยู่ในอเมริกาใต้นะลองมาก็จะโบลิเวียชิลีแล้วมีออสเตรเลียด้วยนะออสเตรเลียนี่มีเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็มาอันดับ4รู้สึกเป็นจีนตามสแตทนะก็process ของลิเธียมเนี่ยมันก็ไม่ง่ายมันก็ต้องมีการแปลงก่อนนะไปแปลงก่อนเป็นลิเธียมคาร์บอเนตหรือว่าลิเธียมอะไรเดียวลิเธียมไฮดรอกไซด์นะมีอยู่2ตัวที่ใช้ในแบตเตอรี่หลายคนก็จะชอบท่องสลับกันว่าตกลงมันใช้ลิเธียมไฮดรอกไซด์หรือว่าใช้ลิเธียมคาร์บอเนตเฉลยอย่างนี้ถ้าเป็นแบตเตอรี่เล็กๆส่วนใหญ่ใช้ลิเธียมคาร์บอเนตถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหญ่ๆเนี่ยจะใช้ลิเธียมไฮดรอกไซด์เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่รถเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วมันต้องใช้แบตเตอรี่ไฮดรอกไซด์เหตุผลที่มันต้องใช้ไฮดรอกไซด์เพราะว่าตัวก่อนที่เอาลิเธียมไปผสมเป็นแคโทดเนี่ยซึ่งเขาจะไปทำที่ญี่ปุ่นนั่นแหละซูมิโตโมะเนี่ยเขารู้กันอยู่ที่ทำประจำนะถ้าคุณผสมผิดอัตราส่วนไปนิดเดียวก็พังเลยใช้ไม่ได้มันถึงเป็นเมื่อกี้ที่คุณคิมบอกไงว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันใช่ไหมขั้นสูงเพราะว่าการผสมตัวส่วนผสมเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะหลังจากเรามีตัวลิเธียมไฮดรอกไซด์แล้วเนี่ยก็ต้องส่งไปที่ซูมิโตโมะส่วนใหญ่ก็จะไปแปลงสภาพลิเธียมไฮดรอกไซด์แถวจีนเนี่ยแปลงที่จีนไม่ว่าคุณจะส่งแร่จากไหนก็ตามมาแปลงที่จีนส่งไปญี่ปุ่นทำแคโทดเสร็จส่งมาที่อเมริกางั้นซัพพลายเชนมันเป็นอย่างเนี้ยมันหนึ่งในนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของคอสที่โคตรสูงเลยนะแล้วก็ลิเธียมเนี่ยมันอย่างเดียวมันไม่เกิดแคโทดแล้วมันจะต้องมีตัวนิกเกิลโคบอลต์แล้วก็อลูมิเนียม3ตัวนี้เราเรียก NCA N ก็คือนิกเกิลโคบอลต์แล้วก็อลูมิเนียมนิกเกิลที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นนิกเกิลซัลเฟตนะ SO4 แล้วก็ตัวโคบอลต์ก็เป็นโคบอลต์ซัลเฟตด้วย SO4 แล้วก็จะเป็นโซเดียมนะมีเกลือด้วยนะโซเดียมไฮดรอกไซด์ใส่ไปด้วยนะเป็น NCA ด้วยนะครับเพราะพอผสมกัน3ตัวนี้เขาเรียก NCA นะมีโซเดียมใส่เข้าไป NCA เนี่ยเป็นสารที่สำคัญมากนะเพราะเอามารวมกับลิเธียมแล้วจะเป็น LiNCA และนี่แหละคือตัวแคโทดอย่างสมบูรณ์
ไอตัว LINCA เนี่ยเวลาเราเอาลิเธียมผสม NCA เราจะประเมินก่อนว่า NCA ของเราเนี่ยมีนิกเกิลเยอะหรือเปล่าถ้าอุตสาหกรรมที่เป็นโมบายโฟนหรือเป็นพวกสมาร์ทโฟนอะไรเนี่ยเราจะใส่นิกเกิลน้อยนะเวลานิกเกิลน้อยเนี่ยอุณหภูมิที่เราใส่ไอตัวลิเธียมไม่ว่าจะเป็นลิเธียมคาร์บอเนตหรือลิเธียมไฮดรอกไซด์เข้าไปเนี่ยไม่ต้องสูงมากพอไม่ต้องสูงมากเนี่ยใส่ได้ทั้งคู่ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่จะเป็นแบตเล็กๆอ่ะพวกแล็ปท็อปมือถืออะไรเงี้ยนะจริงๆใช้ได้ทั้งลิเธียมคาร์บอเนตลิเธียมไฮดรอกไซด์เลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเลือกที่ลิเธียมคาร์บอเนตเพราะไฮดรอกไซด์มันจะถูกจับจองด้วยแบตเตอรี่ใหญ่ไปละแบตเตอรี่ใหญ่เนี่ยมันจะมีปริมาณนิกเกิลเยอะพอมีนิกเกิลเกิน 65% เมื่อไหร่เนี่ยอุณหภูมิที่ฉีดเข้าไปมันจะสูงละพอสูงแล้วเนี่ยถ้าขืนใช้นิกเกิลคาร์บอเนตเนี่ยระเบิดมันจะระเบิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องเป็นตัวลิเธียมตัวไฮดรอกไซด์เท่านั้นงั้นโจทย์มันก็มาตกที่ลิเธียมไฮดรอกไซด์จะเป็นหลักนะลิเธียมไฮดรอกไซด์ก็จะต้องเอามาผลิตเป็นแบตเตอรี่รถ Tesla เนี่ยแหละนะแล้วก็ BYD ก็เอาตัวนี้ไปใช้ด้วยนะต้องเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าสุดยอดเลยนะครับเทคโนโลยีเดียวกันมานะก็ไปทำที่มิโตโมะนี่พี่ก็ว่าผมแตกตั้งแต่แค่โดนแอนโดนแล้วครับถือว่าหลุดโลกไปแล้วครับโอ้โหตามไม่ทันตามพี่บิ๊กไม่ทันเลยนะครับสอนไฟฟ้าไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้โทษทีนะครับไฟฟ้าเนี่ยพี่ดิวบอกว่าข้อมูลแน่นมากเลยนะครับสดจริงนะฮะนี่ต้องอย่างนี้นะครับลึกจริงนะครับโอเคผมเริ่มเห็นภาพบางอย่างแล้วคือผมเห็นว่าซัพพลายเชนมีปัญหานะครับแต่อย่างว่าแหละก็เป็นเรื่องของอันแรกแล้วทำให้ราคาต้นทุนมันแพงรวมถึงการขาดแคลนวัตถุดิบด้วยการทำเหมืองเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามันอยู่ดีมีดีมาฉับพลันเนาะการสร้างเหมืองโอ้โหต้องขอ EIA ต้องขออนุญาตต้องไปขุดต้องไปตำรวจกว่าจะขุดได้เนี่ยต้องเยอะนะครับดังนั้นอาจจะอยู่ช่วงที่ขาดแคลนหรือเปล่าทำให้ราคาลิเธียมตลาดดีดมากๆนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นพี่บิ๊กราคาล้านเดียวฮะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเห็นโอกาสหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราได้มาใช้ก่อนนะครับหรือว่าเราเนี่ยนะฮะได้แบบว่าเฮ้ยรับรู้ก่อนมี educate ก่อนแบบเข้ามาเรียนรู้ก่อนเนี่ยเราจะเป็นผู้นำอุตสาหกรรมนี้จริงๆอย่างนี้หรือเปล่าฮะถึงแบบอุดหนุนขนาดนี้ใช่ผมว่ามันต้องมีซับอะไรบางอย่างที่มันมากกว่านั้นอ่ะไม่งั้นเนี่ยมันก็เอาไม่อยู่คุณรู้ไหมว่ารถ Tesla Model 3เนี่ย Model Y Model 3เนี่ยถ้าเราไปดูปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยคือตกประมาณ50กิโลวัตต์อเวอร์นะถ้าเป็น Model Y เนี่ยตกประมาณ60นะ60กิโลวัตต์อเวอร์ไอตัว50กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยถ้าเราคำนวณนะว่าแบตเตอรี่ขนาดประมาณเนี้ยใช้ลิเธียมกี่กิโลอะไรเงี้ยเราสามารถคำนวณได้นะมันจะตกประมาณ 0.8 คูณด้วย 0.8 เพราะฉะนั้น50กิโลวัตต์อเวอร์ใช้ประมาณ40กิโลฮะก็คูณราคาลิเธียมเข้าไปว่า40กิโลเท่าไหร่จริงๆก็มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอาจริงๆก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่อาจจะแพงเรื่องค่าโนว์ฮาวอะไรบางอย่างแต่ตัวถ้าคิดถึงตัวแร่ธาตุมันจริงๆอ่ะไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราลองคิดนะว่าเราจะเปลี่ยนรถน้ำมันทั้งโลกเนี่ยเป็นรถ EV ลิเธียมจะพอใช้ป่าววะว่าคูณด้วย40คูณด้วย40กิโลทุกคันนะอันนี้ก็เฉพาะลิเธียมอย่างเดียวนะให้โจทย์ไว้แบบนี้น่าจะพอเห็นภาพมันก็เลยไม่พอไงแน่นอนมันไม่พอกับการเปลี่ยนรถน้ำมันทุกคันเนี่ยยอดขายทุกวันนี้เอามาจับแล้วคูณเปลี่ยนเป็นรถ EV เลยนะอีกนิกเกิลลิเธียมอะไรพวกนี้มันจะไม่พอเอานะทีนี้Tesla เองก็ยังตึงๆอยู่นะว่าจะแก้ปัญหายังไงให้มันผ่านจุดนี้ไปครับซึ่งประเด็นทำให้ทาง Toyota เนี่ยเขามองว่ายังไงรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะครอบคลุมทั้งโลกได้อาจจะเป็นรถที่มีพลังงานทางเลือกเช่นไฮบริดอย่างเช่นตัวไฮโดรเจนหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าแทนที่จะไปบุกใน Red Ocean ผมเคยดูรีเสิร์ชหนึ่ง Toyota เนี่ยไม่อยากไปบุกใน Red Ocean ทุกคนก็ทำไฟฟ้ากันหมดแล้วล่ะนะฉันจะไปแข่งกับทำไมฉันก็มาทำของตัวเองดีกว่าอย่างน้อยอาจจะรักษาฐานลูกค้าที่เป็นแฟนคลับ Toyota ผมชอบ Toyota มาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแม่แล้วก็ถ้าไฮโดรเจนมันสวนทางตลาดจริงๆเนี่ยเช่นราคามันถูกกว่าเลยเนี่ยนะครับที่คนไปแย่งลิเธียมกันเนี่ยโตต้าอาจจะฟื้นก็ได้นะผมว่านี่เป็นการตัดสินใจที่โอ้โหเสี่ยงนะผิดทางนี่คือตายเลยนะครับใช่ผิดทาง เห็นประวัติศาสตร์
ยักษ์ล้มมาหลายคนแล้ว มีโอกาสเป็นกันนะครับเพราะครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทั้งโลกเลยทั้งเรื่องของพลังงานแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องของ network effect ด้วยนะครับพี่ปิ๊กหมายถึงว่าถ้าวันนี้ทุกคนใช้ไฟฟ้าหมดมันก็จะมีโครงข่ายของมันมีเช่นคนพลัม มีสถานีเยอะแยะ จะนี่ถูกไหมฮะแล้วถ้ายุทธเป็นไฮโดรเจนคนเดียวก็จะเปลี่ยนยังไงมันก็ต้องตั้งคำถามว่าส่วนทางเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าพี่มองว่าถ้าวันนี้เขาเห็นกันแล้วว่าลิเธียมอาจจะไม่พอกับทั้งโลกนะครับมันจะมีความเป็นไปได้อื่นไหมว่าเช่นใช้สารอื่นมาหรือว่าแบบมีทางเลือกด้านอื่นในฝั่งแบตเตอรี่ไหมฮะคำว่าไม่พอมันไม่ได้ไม่พอที่แร่ธาตุมันไม่พอเพราะว่าผู้ผลิตที่มีโน้ตฮาวในการตัวrefinery ที่เขาเรียกกันนะการ process ในการถลุงเปลี่ยนเนี่ยลิเธียมไม่ได้ไม่พอนะแต่ลิเธียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่ไม่พอแล้วเขาเหล่านี้ก็ไม่คิดจะเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยงงก็คือเรามีโน้ตฮาวการเปลี่ยนจากลิเธียมเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์เป็นจากลิเธียมเป็นลิเธียมคาร์บอเนตแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนเราก็ผลิตแค่เนี้ยTesla มาขอช่างเถอะเราก็รวยอยู่แล้วเราก็ผลิตแค่เนี้ยนะไม่ต้องพูดถึงนะซัพพลายเออร์ก็มีอยู่4เจ้าที่ Tesla ซื้ออยู่นะถ้าใครติดซื้ออยู่ก็รู้อยู่ก็ใหญ่อยู่แล้วก็ผลิตแค่นี้ก็พอ Tesla จะมาขอถ้าจะให้มันมี impact จริงๆอ่ะผมว่าก็ต้องไอ้4เจ้านี่แหละที่อาจจะเป็นคนเปลี่ยนโลก คุยกันว่าต้องเพิ่มแล้วล่ะนะถ้าตัดสินใจทิศทางนี้มันถูกต้องเมื่อไหร่เนี่ยหรือเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญหรือเปล่านะหรือการที่มันเขาเรียกว่าอะไรprocess มากเกินไปเนี่ยก็ยังมีข่าวนะเรื่องของการทำร้ายเหมืองในออสเตรเลียใช่ไหมเวลามันขุดมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะกับสิ่งแวดล้อมหรืออะไรเรื่องเนี่ยมันก็มีกฎหมายด้านนี้คุมอยู่ด้วยผมว่าปริมาณนะไม่ได้เกี่ยวแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของการ manage ให้มัน productivity มันสูงกว่านี้ได้ไหมซึ่งเชื่อว่าทำได้นะแต่ว่าผู้ผลิตเหล่านี้เขาเล็งเห็นจุดนี้มากน้อยแค่ไหนว้าวผมนึกถึงโอเปกเลยครับที่แบบว่าเราไม่เห็นจำเป็นต้องรีบขายน้ำมันเลยเราก็มีอยู่ใต้ดินใช้ไปเดี๋ยวก็หมดแล้วก็ลูกหลานเราจะอยู่ได้อย่างไรเช่นบางประเทศอย่างเช่นแคนาดาเนี่ยเขาก็มีน้ำมันเยอะแต่เขาก็ไม่ได้เร่งจะขุดเพราะว่าเขายังพอยังสร้างกำไรจากธุรกิจดั้งเดิมได้อยู่ก็เหลือพวกนี้ไว้ให้ลูกหลานของเขาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าบางประเทศก็คือยอมเลยเพราะว่าไม่มีจะเสียละอย่างเช่นจูบในตะวันออกกลางก็ขุดมาเลยรวยเลยโอ้โหรวยจริงแล้วเป็นผู้มีอำนาจในยุคนี้เลยอย่างเช่นเห็นซาอุดิอาระเบียนะครับมีอำนาจขนาดที่แบบว่าลงทุนในรถไฟฟ้าแบรนด์ตัวเองมาลงทุนในไทยสร้างแรงกระเพื่อมการเปลี่ยนแปลงแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับกลุ่มน้ำมันเองถ้าผมนะก็เป็นกลุ่มที่ครอบครองอำนาจยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้นะโอ้โหเรียกว่าลดการผลิตราคาน้ำมันขึ้นก็อำนาจมากกว่าใช่ขนาดประธานาธิบดีของประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในโลกเนี่ยอย่างคุณโจไบเดนยังต้องบินมาง้อมงกุฎราชกุมารคือมันเห็นผ่านเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็ยังไม่ได้อะไรกลับไปเลยไม่งอด้วยนะหรือแบบว่ากดทางรัสเซียมากเลยจะแบนจะคว่ำบาตรแต่รัสเซียถ้าพูดถึงนวัตกรรมอะไรเนี่ยโหยังห่างอเมริกาห่างกับจีนแล้วก็ GDP เองก็ถือว่าน้อยแต่อารมณ์เหมือนกับเศรษฐีที่มีที่ดินแต่ก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรร่ำรวยคือรายได้น้อยแต่เขาเรียกว่ารวยทรัพย์สินขนาดอย่างนั้นเนี่ยอเมริกาก็ยังต้องแบบคือมันก็ล้มยากแสดงเห็นว่าคนที่ครอบครองต้นน้ำด้านพลังงานมันอิทธิพลเยอะจริงๆซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นทำให้เกิดอเจนดาที่ว่ายุโรปทำไมอยากจะผลักดัน EV เพราะว่าไม่อยากคือฉันเป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้วฉันมีนวัตกรรมแต่ก็ยังถูกกดดันโดยกลุ่มโลกเก่าที่มีแค่น้ำมันอยู่ดีมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะพี่บิ๊กนะและครั้งนี้หรือเปล่ามันก็ให้เกิดขั้วอำนาจใหม่หรือเปล่าทั้งที่มันก็จะหนีปัญหาเดิมแต่เจอปัญหาใหม่อยู่ดีพี่มองไงบ้างฮะน่าสนใจนะจริงๆน่าสนใจแล้วก็มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะถ้าเราไปดูตัวท็อป 5นะครับที่เก็บตัวนิกเกิลเนี่ยลิเธียมแล้วกันนะลิเธียมอันดับ1เนี่ยรีเซิร์ฟลิเธียมแต่ตามข้อมูลเนี่ยชิลีมีเยอะสุดนะมีประมาณ9 ล้าน 9.2 ล้าน 9.2 เมกะตันนะในขณะที่อันดับ2เป็นออสเตรเลียนะครับ 3.8 อาร์เจนตินาอันดับ2อันดับ3นะจีนอันดับ4คิดดูดิเรียงตามเนี้ยแต่เชื่อไหมทั้งที่ชิลีเนี่ยมีรีเซิร์ฟของลิเธียมเยอะที่สุดในโลกแต่ไม่ใช่คนที่ผลิตเยอะที่สุดในโลกมันก็คล้ายๆกับน้ำมันไงมีแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเอาออกมาหมดนะเว้ยกลายเป็นโบลิเวียตอนนี้คือผลิตอันดับ1นะก็เอ็กซ์พอร์ตตัวลิเธียมเนี่ยส่งป้อนตลาดอันดับ1เราจะเห็นผาดเลยอเมริกาใต้ทุกคนก็นึกภาพตามนะ
รถ Tesla ผลิตที่อเมริกาเหนือถูกป่ะอเมริกาใต้เนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่ลิเธียมคิดถึงนะลิเธียมเนี่ยต้องถูกส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝั่งจีนก่อนจีนเปลี่ยนเป็นลิเธียมไฮดรอกไซด์แล้วส่งไปที่ซูมิโตโมะที่ญี่ปุ่นเปลี่ยนเป็นแคโทดเปลี่ยนทำแคโทดให้เสร็จก่อนแคโทดเสร็จส่งกลับมาที่เนวาดาดูซัพพลายเชนโคตรมั่วเลยแล้วก็กลับมาที่แล้วค่อยผลิตนะอันนี้เฉพาะแคโทดนะยังไม่ได้พูดถึงแอนโนดที่เป็นกราไฟต์เห็นไหมนี่คือลิเธียมอย่างเดียวแล้วก็มีนิกเกิลนี่ก็อินโดเยอะใช่ไหมอินโดนี่หล่อเลยนะในมุมของนิกเกิลนะถ้าสามารถเอาออกนิกเกิลที่เขามีได้เนี่ยนิกเกิลของอินโดนีเซียเนี่ยอันดับ1ของโลกตามมาติดนะนี่มัน1กับ2พอๆกันดีกว่าออสเตรเลียนี่แสบนะมีทั้ง2แร่เลยนะทั้งนิกเกิลทั้งลิเธียมเยอะติดอันดับโลกหมดนะออสเตรเลียนี่ถ้าเป็นลิเธียมอันดับ3แต่ว่าถ้าเป็นนิกเกิลเนี่ยเขาอันดับ1นะจริงๆเท่ากับอินโดเลยพอๆกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจประเทศนี้ก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่จะเป็น next ซาอุไหม แบบว่ามันมีทั้งคู่ไงมีทั้งตัวหลักๆด้วยนะแล้วก็ต้องส่งแต่ถ้านิกเกิลก็ต้องส่งไปที่นั่นแหละที่จีนเองแล้วก็ไปรวมแคโทดแอนโนดอยู่ที่ญี่ปุ่นส่งกลับไปที่อเมริกาภาพก็อาจจะคล้ายๆที่คุณคิมบอกแหละว่าขั้วอำนาจใหม่หรือเปล่าแบบสไตล์เนี้ยถ้าน้ำมันหมดไปนะอะไรแบบนี้นะผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ที่พี่บิ๊กบอกว่าคนที่ครอบครองที่ผลิตจริงๆไม่ใช่คนที่มีวัตถุดิบเยอะแต่เป็นคนที่มีโน้ตฮาวในการผลิตแบตเตอรี่นะครับคือบริษัทมหาชนต่างๆนาที่ตามท็อป5ท็อป10อะไรเงี้ยพวก Cat L พวก Panasonic นะฮะดังนั้นถ้าลดการพึ่งพาน้ำมันได้กลุ่มนี้อาจจะผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นคำถามเรื่องของเชิงแนวคิดนั่นแหละที่เขาบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยนะเฮ้ยมันปล่อยคาร์บอนนะพลังงานสะอาดคุณใช้น้ำมันคุณไม่รักโลกดีกว่าคุณเป็นคนชั่วหรือเปล่าคนไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยครับก็เกิดวาทกรรมจากคนที่ไม่ได้เห็นค่าน้ำมันไม่เห็นค่าไฟฟ้ากันเยอะแยะคุณพี่เคซีเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยถ้าดูไลฟ์ไซเคิลจริงๆเนี่ยการปล่อยคาร์บอนในฝั่งของการผลิตไฟฟ้ามันก็มีนะการทำลายทิ้งตกลงแล้วมันสะอาดจริงๆไหมในมุมของเชิงลึกกับพี่ครับคือมันเถียงไม่จบอะเรื่องพวกเนี้ยนะก็แล้วแต่มุมมองจริงๆถ้าให้ลึกไปกว่านี้นะเขาเถียงถึงเรื่องซัพพลายเชนด้วยนะการผลิตแบตเตอรี่1อันเนี่ยเห็นไหมว่าซัพพลายเชนมันมั่วซั่วแค่ไหนว่าคุณจะต้องส่งข้ามไปข้ามไปงั้นในมุมของโลกสีเขียวอะการที่คุณต้องโอ้โหมีซัพพลายส่งเยอะขนาดเนี้ยนั่นคือการครีเอทคาร์บอนนะแล้วก็ยิ่งผลิตแบตเตอรี่มากเท่าไหร่คาร์บอนก็ยิ่งเจเนเรตเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าโอ้โหคุณต้องส่งลิเธียมเยอะมากไปอีกประเทศหนึ่งแปลงเสร็จปั๊บส่งไปทำแคโทดอีกประเทศหนึ่งแล้วส่งข้ามแอตแลนติกกลับมาอีกประเทศคือมันไม่ค่อย make sense นะในมุมอย่างเงี้ยเขาก็มีการอาร์กิวกันอยู่ว่าจริงๆพลังงานมันสะอาดจริงหรือเปล่าเพราะว่าในมุมของการผลิตคุณก็ครีเอทคาร์บอนให้กับโลกเยอะไปแล้วพอสมควรนะแต่สุดท้ายแล้วตัวเลขแน่ๆเนี่ยมันยังไม่มีใครซัมออกมาไงแล้วก็อย่าลืมนะว่าไอคาร์บอนที่มันเจเนเรตขึ้นตรงเนี้ยระหว่างเนี้ยมันเป็นคาร์บอนที่เกิดจากความไร้ประสิทธิภาพในการดำเนินการมากกว่านะถ้าทุกอย่างมันถูกคัสตอมไมซ์หรือถูกออปติไมซ์มาแล้วเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะจะดีขึ้นอาจจะอาร์กิวในมุมนั้นได้นะฮะแล้วก็ยังไม่จบเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโซลูชันไหนมันจะดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์มันเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ในณตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับว่ามันก็มีการเจเนเรตคาร์บอนเยอะนะในการทำแบตเตอรี่หนึ่งตัวเนี่ยครับก็เรียกว่าใช้นู่นนี่นั่นเยอะแต่ว่ามาจากซัพพลายเชนที่ห่วยแตกแล้วกันนะเพราะว่าวิ่งมาแต่มันก็ถือว่าไม่ยอมบอกโน้ตฮาวเลยใช้ทำไงแต่บอกก็ไม่ใจกว้างเหลือเกินนะครับบอกได้หมดใช่ไหมหมดเลยนะฮะหมดจริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทุกคนต่างห่วงนะแล้วผมส่วนตัวผมเนี่ยในวันที่ผมแบบดูเรื่องของ politics ดูเรื่องของ global macroeconomic เนี่ยนะครับสิ่งที่ประเทศหวงแหนน่ะคือโอเคผมว่าเรื่องมุมมองแนวคิดเชิงปรัชญาเนี่ยเช่นโลกสะอาดโลกสีเขียวมันก็เป็นแค่เพียงแนวคิดแต่เบื้องหลังของกลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยมีผลประโยชน์เบื้องหลังในการจะผลักดันอเจนดาเหล่านี้สู่โลกด้วยนะครับเช่นการสร้างมาตรฐานต่างๆการลดความเสี่ยงตัวเองอย่างเช่นทางยุโรปเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องของโลกสีเขียวนะครับ Green Energy รวมถึงจีนด้วยจีนเองก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันพวกเหล่านี้นะครับแต่ว่าเขาก็เบื้องหลังคืออ่อนแอด้านพลังงานจริงๆดังนั้นมันก็มีอเจนดาเบื้องหลังแล้วก็บอกไม่ได้ว่าคนที่เสนอมาเนี่ยว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าที่เขาว่าใช้พลังงานสูงพลังงานเยอะนะครับอันนี้ก็คือเรื่องอันหนึ่งนะครับต่อไปเนี่ยจะชวนคุยเรื่องของ
ตัวที่เป็นไส้ในของแบตเตอรี่นะฮะเช่นพี่วิกบอกว่ามีเกลือด้วยแล้วที่จริงๆเนี่ยเขาผมได้ยินข่าวว่าจีนเองผลิตแบตเตอรี่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ลิเธียมมั้งใช้อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันต้นทุนถูกกว่าเยอะเลยเป็นแบตจีนอันนี้อยู่ในช่วงการพัฒนาหรือเปล่าหรือว่าในอนาคตอาจจะเห็นแบตเตอรี่ที่ทำจากวัตถุดิบอะไรไม่รู้อะแต่มันถูกและทำให้การขัดแคลนที่มีอยู่วันนี้เนี่ยมันจบไปเลยก็ได้ครับก็เป็นไปได้นะมันแมททีเรียลในโลกเนี้ยมันก็มีเยอะแยะมากมายแต่ว่าขนาดตัวไอ้ลิเธียมไฮดรอกไซด์ลิเธียมไอออนเองเนี่ยอย่างที่บอกไปไงมันต้องผสมในอัตราส่วนที่ถูกต้องเท่านั้นมันถึงจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะแต่ไอ้ที่ถูกต้องเนี่ยเอาแบบความตามความเป็นจริงเลยนะเราก็ไม่รู้หรอกไอ้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันดีที่สุดหรือเปล่าเข้าใจปะคือมันอาจจะมีดีกว่านี้ไงแต่ว่ามันไม่ถูกค้นพบไงมันเหมือนเราดูการ์ตูนอยู่แล้วมันไม่ถ้ามันมีบังเอิญพระเอกมันผสมอะไรไม่รู้มั่วๆแล้วมันดันสูตรมันผลิตออกมาได้พอดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบแมจิกอ่ะก็อย่างนั้นมันก็อาจจะมีสูตรใหม่ที่มันดีกว่าสูตรทุกวันนี้ที่มีถูกไหมมันอาจจะไม่ต้องใช้ลิเธียมก็ได้นะมันเป็นเรื่องปกติเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเราเห็นเลยซิลิคอนวัลเลย์เราใช้ซิลิก้าเราใช้ทรายใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ใช้ซิลิคอนเราใช้เจอร์มาเนียมนะแต่ก่อนนี้เนี่ยในยุคแรกๆเราใช้เจอร์มาเนียมในการผลิตตัวไอเวเฟอร์หรือตัวเซมิคอนดักเตอร์ซะด้วยซ้ำแต่ว่าหลังๆเราก็เปลี่ยนเป็นซิลิคอนแทนใช่ไหมงั้นก็ไม่แน่นะว่าอาจจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ด้วยนะตอนในยุคนั้นก็เจอร์มาเนียมก็ดีสุดแล้วใช่นี่ก็เห็นด้วยนะครับมีพี่โชติกนะถามว่าแบตเตอรี่โซลิดสเตทอันนี้ผมรู้จักคืออะไรนะครับมีผลต่อรถไฟฟ้าในอนาคตไหมครับอาจารย์บิ๊กนะถามอาจารย์บิ๊กครับผม solid state เหรอ state ใช่ไหม solid state มันก็เป็นตัวมันก็เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ครับแต่สุดท้ายมันก็ยังต้องใช้แร่ธาตุเหมือนเดิมเซลล์มันเป็นเรื่องของการพัฒนา productivity มากกว่าให้ performance ให้การคายประจุมันไม่รวดเร็วเกินไปนะแบตเตอรี่เนี่ยมันมีข้อเสียเรื่องการคายประจุนะเพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเราซื้อมือถือ1เครื่องสังเกตเลยนะเราจะไม่เคยได้มือถือที่มันเปิดเครื่องมาแล้ว 100%รู้สึกไหมเราเปิด iPhone มาเครื่องใหม่ล่าสุดเปิดยังไงก็ไม่ 100%มันเป็นกฎหมายเลยนะว่าทุกครั้งที่เราจะชิปมือถือหรือแบตเตอรี่ออกจากรายการผลิตส่งมือถึงลูกค้าเนี่ย 75% เต็มที่นะ 75% เต็มที่มันงั้นต่อให้เราซื้อเครื่องใหม่เลยก็จะไม่มีวันได้100แล้วปกติพี่บิ๊กเปิดมาแล้วมัน0เลยอ่ะอันนั้นแสดงว่ามันค้างสต็อกนานถ้าคุณไปซื้อพวก iPhone iPad ตกรุ่นตกนานๆหลายปีอ่ะเปิดมาไม่มีแบตนะแล้วพนักงานบอกเดี๋ยวขอชาร์จก่อนไอ้นั่นมันคือโดยน้ำออกหมดแล้วนะฮะ solid state ก็มาช่วยเรื่องตรงนี้แหละเรื่องของการคายประจุแล้วเราเรียก discharge นะว่าไปครับมีคนมาถามน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยราคาค่าไฟแพงกว่าน้ำมันคนยังใช้ EV อยู่ไหมอาจจะเหมือนกับแก๊สไงที่แบบว่าน้ำมันแพงแก๊สก็เลยบูมน้ำมันถูกแก๊สก็เลยหายอะไรอย่างเงี้ยครับมีโอกาสไหมที่ว่าไฟฟ้ามันจะแพงขึ้นจนแบบน้ำมันถูกแบบเหมือนมาคอมเพนเซตกันอย่างเงี้ยครับมีแต่รัฐบาลก็ต้องไปลดค่าภาษีน้ำมันลงค่าภาษีน้ำมันในการผลิตไฟฟ้าลงก๊าซธรรมชาติเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกวันนี้ไฟฟ้าเรา optimize หรือยังในมุมของผมก็ยังไม่ optimize เนี่ยนะเรามีโรงไฟฟ้าที่เกินความจำเป็นอยู่ในประเทศไทยเอาภาพรวมๆนะไม่พูดถึงเทคนิคนะตอนนี้มันมีความ mismatch อยู่ระหว่างไฟฟ้าที่เราใช้กับไฟฟ้าที่ผลิตนะด้วยความที่โรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีเกินความจำเป็นแต่ว่า forecast เนี่ยมัน forecast ขึ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้นะเวลาพอเขา forecast เขาตีเส้นอย่างนี้ว่าเดือนปีหน้าต้องมีการใช้ไฟเพิ่มขึ้นเท่านี้แต่จริงๆมันไม่เคยถึงที่ forecast เลยนะก็ยังคงใช้เส้นเดิมลากขึ้นไปในขณะเส้นจริงมันก็ยังเตี้ยๆอยู่พอเราใช้เส้นที่เราสมมุติเนี่ยตีไปเยอะๆงั้นเราก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มสร้างเพิ่มซื้อเพิ่มแล้วพอเวลาเรามีโรงไฟฟ้าเยอะเกินไปไฟเราใช้ไม่ถึงค่าใช้จ่ายโรงไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันใช้ไฟไม่ใช้ไฟมันต้องรันตลอดเวลานะมันต้องต้มบอยเลอร์มันต้องใช้แก๊สมันต้องใช้ก๊าซธรรมชาติทำงานแล้วเขาเรียกสแตนบายสแตนบายตลอดคือใช้ไม่ใช้ไม่รู้มันต้องจุดติดตลอดเวลาถ้าจะเรียกใช้ก็ต้องไปสนับสนุนได้ไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้แหละที่มันมาตกอยู่กับประชาชนพอมันหายไปกับค่าไฟแล้วมันก็เลยแพงไงต่อยูนิตนะฮะแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำราคาสัมปทานกันระหว่างคนที่เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้ากับรัฐบาลนะเนาะว่าไม่รู้ทำยังไงนะรัฐบาลก็จริงๆสัญญาค่อนข้างเสียเปรียบนะก็จะเป็นเหมือนแบบ
ไปอุ้มเขาอะยังไงเขาก็ไม่มีวันขาดทุนอะนะมันก็จะต้องเอาผลักภาระส่วนนี้มางั้นมันก็ไม่แปลกที่ตอนนี้เราก็จ่ายไฟแพงอยู่จะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะโมเดลถ้าเราไม่แก้เรื่องของสัญญาที่ทำเนี่ยเราก็ต้องแก้เรื่องการ forecast ว่าเรา forecast เยอะเกินไปหรือเปล่านะครับเราประมาณการใช้ไฟเราเกินไปนะประเด็นนี้อีกยาวเลยเพราะฉะนั้นนี่มันก็มีประเด็นมันก็มีเรื่องความนะความเป็นไปได้ที่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเรายัง forecast แบบนี้อยู่เรา forecast แบบนี้อยู่งั้นค่าไฟเพิ่มขึ้นแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันแพงไปถึงจุดหนึ่งแล้วจนมันเดือดร้อนว่าเฮ้ยไปใช้น้ำมันดีกว่าอย่างเงี้ยนะเขาก็ต้องพิจารณาบ้างหรือเปล่านะอาจจะต้องไปแก้ตรงไหนบ้าง forecast ไหมหรือตรงอะไรถ้ารัฐบาลอยากทำมันทำได้หมดแหละจริงเนาะอำนาจรัฐนี่มัน บิดเขาอยากขาวดำดำขาวได้หมดดำแดงแดงเป็นเขียวได้หมดจริงๆนะครับไม่ได้ทำมันก็ไม่เป็นอย่างที่เห็นไงจริงๆที่บิ๊กไอ้จริงๆประเด็นที่เราพูดได้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคือมันใหญ่มากนะครับเรามีประเด็นเรื่องของนี่คนแซวผมว่าเขาว่าไทยเรายังซื้อไฟฟ้าลาวอยู่เลยนะครับขนาดที่บ้านเราก็เหลือทิ้งเนี่ยแต่ต้องซื้อไฟฟ้าที่เขื่อนจากลาวด้วยแล้วคนที่ลงทุนไฟฟ้าเขื่อนจากลาวก็เป็นคนไทยครับก็คือโรงไฟฟ้าไทยแหละไปลงทุนในเขื่อนไฟฟ้าที่ลาวแล้วก็มาขายไทยอีกทีหนึ่งคือเราก็แบบมารุมมาตุ้มกันแบบว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะมากแค่ไหนที่เราไม่รู้แล้วถ้าจะแซวเรื่องของรัฐบาลเนี่ยถ้าแบบมีคนมาเปิดเผยเนี่ยจะเห็นด้วยทุกครั้งรัฐบาลทำสัญญาอะไรก็เสียเปรียบหมดนะครับไม่ค่อยเห็นรัฐบาลทำสัญญาแล้วเราได้เปรียบเอกชนสักทีหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่านี่เราก็พยายามคิดในแง่ตั้งคำถามนะครับซึ่งเรื่องพลังงานเนี่ยเอาจริงผมเองก็อยู่ในวงการพลังงานอยู่ก็รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นการเมืองเยอะเหมือนกันอย่างเช่นอะไรเห็นเรื่องการเมืองโลกเนี่ยรัสเซียปูตินถูกไหมฮะบอยคอตความบาดก็มีคนมาแอบซื้อราคาถูกมันเป็นการเมืองทั้งนั้นอ่ะแล้วภาษาอะไรกับไฟฟ้าในประเทศที่แบบการเมืองจริงๆการเมืองจริงๆทำให้อยากจะคุยต่อเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนรายการเป็นรายการดราม่าเทคโนโลยีนะครับขยายเป็นชายดราม่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะครับโอ้โหแต่ว่าผมว่ามันเกี่ยวข้องกันดังนั้นเนี่ยกลับมาตรงเทสลานะครับแล้วก็กลับมาในมุมของการผลักดัน EV ในประเทศผมจะไม่อยากคิดลบแล้วแหละว่าเฮ้ยมันคงมีผลประโยชน์เบื้องหลังในฝั่งของอะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ว่าการดึงเทสลาเข้ามาในมุมนี้ครับก็คือเทสลาได้ประโยชน์อยู่แล้วมาขายของแถมไม่ต้องมีโชว์รูมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไทยเราก็หวังว่าให้เขาอาจจะมาเปิดหรือเปล่ามาทำอะไรในอนาคตและไทยเราเนี่ยเขาตั้งเป้าเลยครับพี่บิ๊กครับว่าจะเปลี่ยนสายการผลิตน้ำมันไฟฟ้ามันก็มีคน2ประเภทบอกว่าโอ้ยไฟฟ้ากับรถน้ำมันมันใช้อะไหล่คนละเรื่องเลยนะมันไม่ใช่แบบผมมีโรงงานรถน้ำมันเก่าผมจะเปลี่ยนไฟฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเราเป็นรีทอยเก่าใช่ไหมรีทอยออฟเอเชียเราขายได้มาก่อนเราขายรถน้ำมันมาก่อนเรามีสายพานที่ดีเอาไฟฟ้ามาสวมเลยผมคิดแบบนี้มันถูกต้องไหมฮะหรือว่ามันพอเป็นไปได้บ้างไหมฮะหมายถึงว่าวิธีคิดแบบนี้หรอเปลี่ยนจากแบบเราเป็นน้ำมันมาแล้วเราเป็นรถน้ำมันมาแล้วเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเลยสวมเลยมันทำได้จริงไหมผมว่ามันอย่าไปคิดตรงนั้นอย่าไปยึดติดว่าอันเก่าเขาเรียกว่าอะไรเรามีอะไรมาก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมต่อให้ประเทศอื่นที่ไม่ได้เป็นดีทรอยต์อะไรของเอเชียมาก่อนเนี่ยสุดท้ายถ้าจะต้องมาทำไอ้ EV เนี่ยก็เริ่มใหม่เหมือนกันเริ่มใหม่เหมือนกันในมุมของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณมีโน้ตฮาวการเป็นดีทรอยต์ของเอเชียมาก่อนเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าดีไม่ได้ช่วยดีแต่ไม่ได้ช่วยมันก็ดีอ่ะอย่างน้อยคุณก็มีประสบการณ์เรื่องของการ management บางอย่างนะฮะเรื่องของ stamping part เรื่องของการสั่งเหล็กยังไงมันก็ต้องมีคือโอเคมันเป็นคนละเทคโนโลยีแต่ไม่ได้หมายความว่ารถ1คันเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนที่มันแชร์กันเลยผมก็เชื่อว่ารถน้ำมันกับรถ EV มันก็มีอะไร in common อยู่นะเช่นก็มีล้อมกันป่ะมีแคสซีเหมือนกันป่ะมีโครงกันป่ะมีประตูเหมือนกันป่ะมีบันพับเหมือนกันป่ะพวกเนี้ยมันยังอยู่นะมันยังอยู่มันไม่ขนาดนั้นแต่โอเคตัวหัวใจถ้าพูดถึงตัวเครื่องเลยเนี่ยบริษัทที่ทำเครื่องอยู่ก็อาจจะประสบปัญหาอยู่พอสมควรนะแต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็บริษัทไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น first tier second tier นะเป็นหลักเพื่อนผมก็อยู่ในวงการชิ้นส่วนรถยนต์อยู่ผมก็พอทราบนะมันก็จะเริ่มต้นด้วยตัว Toyota เป็นศูนย์กลางก่อน Toyota เป็นศูนย์กลางเนี่ยก็ไม่ได้ล้อมรอบด้วยบริษัทไทยนะก็จะล้อมรอบด้วยบริษัทญี่ปุ่นก่อนเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบคุยกับคนญี่ปุ่นด้วยกันเขาไม่ชอบตามงานอย่างคนไทยนะงั้นคนไทยเนี่ยบริษัทไทยจะไม่ได้เคยเป็น first tier เลยยกเว้นใหญ่จริงๆนะก็จะเป็น second tier ซะเยอะนะก็จะเป็น
อ่าอย่างมีอะไรโตโยต้าก็จะต่อพวกโอกิฮาระอย่างเงี้ยหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอกิฮาระก็จะมาต่อกับไทยต่อไปอีกนะพวกเทียร์เล็กๆเนี่ยเทียร์เล็กก็ต้องไปส่งโอกิฮาระต่อแล้วก็ค่อยไปส่งตัวโตโยต้าต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยพาร์ทที่เราได้มันก็จะเป็นเทียร์หลังๆละคือหนึ่งคือกำไรมันน้อยคุณก็ต้องผลิตให้มันเป๊ะๆนะไซเคิลไทม์คนงานห้ามอู้หนึ่งชิ้น8 วิก็ต้อง8 วิถ้าคนงานเดินไปดูดบุหรี่แป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะเกิน8 วิไม่ขาดทุนละนะอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยต้องบริหารจัดการแต่ผมเชื่อว่าไอ้พาร์ทพวกเนี้ยพาร์ทปั๊มชิ้นส่วนอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่แต่ว่าตัวดีมานด์เนี่ยที่ผ่านมาต้องบอกว่าผู้ประกอบการช่วงนี้ก็ประสบปัญหาหนักอยู่เหมือนกันนะจนต้องไปชิปไปทำพวกตัวอะไรนะตัวอิเล็กทรอนิกส์พวกสินค้าที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแทนพวกแอร์คอมเพรสเซอร์เพราะว่าไอ้พวกเห็นตู้คอมเพรสเซอร์หน้าบ้านนะมันเป็นตู้เหล็กอะไรเงี้ยนั่นก็คือใช้หลักเดียวกับพวกปั๊มชิ้นส่วนรถยนต์นะเราปั๊มถ้าช่วงไหนรถยนต์ผลิตน้อยเช่นที่ผ่านมายอดขายน้อยเขาก็หันไปปั๊มพวกแอร์แล้วกันแอร์โครงแอร์แผ่นรองแอร์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆตู้ไฟอะไรเงี้ยนะก็ต้องไปปั๊มพวกนั้นแทนซึ่งตรงนั้นไม่น่าหายอาจจะมีปัญหาเรื่องเครื่องบ้างแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องรีบเปลี่ยนจริงครับจริงเรื่องของยอดขายรถยนต์ก็ส่งออกอะไรก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดสินค้าคงทนต่างๆนะก็ไทยเราก็ส่งเป็นน้อยลงนะครับในพวกที่ผ่านมาเนี่ยที่บูมกันก็เป็นช่วงอาหารแช่แข็งที่ยังพอพยุงเรื่องธุรกิจการส่งออกของเราได้ดังนั้นถ้าจะมาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าน่าจะมีชิ้นส่วนอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอ้โหวันนี้นี่เดือดจริงๆนะครับเดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายที่ชวนมาให้คิดละกันนะครับอย่างแรกอยากถามว่าเรื่องของการพัฒนารถไฟฟ้าแล้วเนี่ยไทยเราตั้งเป้าเป็นหับใช่ไหมฮะแล้วก็ดึงรายใหญ่เช่น เวสวอลหรือแม้กระทั่ง BYD ได้เข้ามานี่เหมือนตั้งโรงงานเนี่ยจำไม่ได้คือมันซื้อที่ดิน BYD ที่ดินในประเทศไทยส่วนตัวผมไม่รู้ว่าลึกซึ้งแค่ไหนนะครับหรือว่ามีความที่แบบจริงจังกับไทยมากแค่ไหนแต่คำพูดหนึ่งที่ทาง BYD บอกเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนหรือรถไฟฟ้าจีนทุกค่ายก็อยากมาไทยทั้งนั้นแหละอันนี้ผมเฮ้ยไทยเรามันเจ๋งเนี่ยต้องถามว่าเราอัดอยู่ในประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไทยแม่งก็อย่างการเมืองอย่างนี้นะครับคนก็เราก็จะด่าไม่เห็นเจริญพัฒนาไม่เห็นพัฒนาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมเขาถึงบอกอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของการเมืองไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องมีหัวใจอะไรที่ดีจริงๆครับผมมองว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะเวลาเราคนจีนเนี่ยเขาพูดถึงส่วนใหญ่เขาพูดถึงเซาท์อีสเอเชียเนี่ยภาษาจีนเรียกตงหนานย่านะเขาพูดถึงตงหนานย่าเนี่ยหรือเซาท์อีสเอเชียของเราเนี่ยเขาก็จะต้องมองแล้วเขาจะมีความรู้สึกนะคนจีนเขาจะมีความรู้สึกกับประเทศแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะก็ลาวนะลาวนั่นเองนะเขาลาวเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ายังไม่ใช่หับนะหนึ่งไม่ติดทะเลอะไรก็ว่าไปงั้นก็ตัดไปปุ๊บนิดหน่อยสิ่งที่พอจะคู่เทียบกันเนี่ยก็มองแถวไทยกับเวียดนามอะไรแถวเนี้ยนะฮะเวียดนามเนี่ยก็คู่รักคู่แค้นนะเอางี้ดีกว่านะก็รักก็ได้อะไรไปเยอะแต่ว่าก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีแต่ลึกๆแล้วก็ไม่ได้รักกันนะคือคนจีนนี่คือไม่ได้ชอบเวียดนามเลยนะเกลียดมากเลยเอาจริงๆแล้วคือไม่ชอบแล้วเป็นไปได้ก็ไม่อยากยุ่งนะแต่ว่าก็จูบปากกันด้วยผลประโยชน์นะจูบปากกันด้วยผลประโยชน์งั้นถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยถ้าอยากคบใครจริงๆอ่ะอยากคบไทยนะแต่ไทยก็ช่วยเร่งตัวเองด้วยก็จะดีนะอะไรเงี้ยเขาก็จะความรู้สึกเขาคือแบบไทยเลือกก็ไม่มีใครไม่อยากมาไทยหรอกก็ถูกเพราะไทยเป็นประเทศสบายๆนะแล้วก็ทุกอย่างดูเฟรนลี่นะฮะถ้าอาจจะระบบระเบียบอินฟราสตรัคเจอร์ยังไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้ามันพอจะปรับได้เขาก็ยังมองในแง่บวกกันไงนะแล้วก็มาลงทุนกันอยู่พอสมควรนะถึงแม้จะมีหลายโรงงานที่มาเนี่ยแล้วก็เจ็บตัวกลับไปเนี่ยก็มีนะแต่ว่าก็ยังไม่เข็ดกันนะยังรู้สึกว่ามันก็น่ามานะสำหรับเมืองไทยก็มีเสน่ห์ดึงดูดหลายเรื่องอาจจะเพราะเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคนของเราก็ดูดีต้องยอมแล้วมันมีผลต่อจิตวิทยาความรู้สึกของคนที่เขาอยากจะมาลงทุนด้วยนะงั้นก็ด้วยโลเคชั่นติดทะเลแบบนี้นะลงแถวชลบุรีเนี่ยมากันเต็มเลยนะครับอีสเทิร์นซีบอร์ดลงพอร์ตไปได้เลยเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้ใครๆก็อยากทำนะแปลว่าเราก็แข่งขันได้เนาะไม่ใช่ที่แบบตามที่เรามองว่าเฮ้ยเวียดนามค่าแรงถูกนะกัมพูชาสิทธิพิเศษภาษีดีที่สุดในภูมิภาคแล้ว
แต่ก็อืมยังมาไทย แต่หลายคนบอกว่าไทยเราเป็นสังคมคนแก่ใครจะมาแต่ว่าถ้าพูดถึงข้อเสียก็คงมีนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าพูดมีหมดอะทุกประเทศคนนี้เนี่ยดูดิว่าเขาก็ยังเลือกเราทำของสุดมั่นใจในตัวเพราะว่าจุเรื่องคดยืนนเนี่ยอาจของเราจะใช้น้อยไงอีกหน่อยอะเป็นออโตเมตหมดเลย อืม นั่นน่ะอันนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่า เกลียดนะใช้หุ่นยนต์นะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับคือเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาคุยเรื่องหุ่นยนต์กับพี่บิ๊กพอดีผมมีเสิร์ชหุ่นยนต์นะจะมาเม้าท์มอยกันด้วยนะครับอืมวันนี้ก็ขอบคุณมากนี่พี่ทัศน์บอกว่าไทยเราเป็นมหามิตรนะครับอ่าอืแล้วก็มพี่เด็กดอยบอกว่ามาตรฐาน Made in Thailand เราจัดว่าเป็นแบรนด์ระดับบนเลยนะครับอย่าดูถูกนะแต่รถยนต์ อื Toyota มเป็นคนปั้นมาครับระบบต่างอืมๆมันไม่ได้อยู่ในโรงงานอยู่ในคนนะครับโอ้ขอบคุณที่มาแชร์ที่จริงอืมนี่มีเพื่อนหลายคนโอ้โฮอยู่ในแบบเวงการก่งๆนะแล้วก็แบบมาเม้าท์มอยมาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะพี่ทัศน์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนี่เป็นวงการอะไหล่รถยนต์นะครับก็อืชัดเจนอยู่ในมวงการจริงๆนะครับนะฮะขอบคุณทุกคนที่มาคุยกันนี่มีคนหนึ่งนะครับนี่เรามีการให้ค่าขนมมา5เหรียญขอบคุณด้วยนะอืครับมพี่คัดๆนะครับนี่ขอบคุณพี่บิ๊กนะฮะที่มาคุยกันผมก็จะต้องมีรายการอื่นต่อแน่เลยอะ Drama อา Technology ที่ผมชอบ Drama Tech เดี๋ยวเราคิดชื่อกันอืเราเอามเรื่อง Drama ร้อนๆมาคุยกันนะครับแล้วใช้แต่ว่าได้ใช่ไหมเทคโนโลยี ครับกับการไลฟ์ครั้งแรก โอ้ครั้งแรกโอ้โฮสุดยอดมากจริงๆนะจะออกเป็นออก2ช่องเลยนะครับแล้วก็มันมากเลยขอบคุณพี่ปิ๊กนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาพูดคุยกันติดตามพี่ปิ๊กได้ที่ช่อง The Big Secret นะครับก็ไลฟ์ไม่เยอะครับวันละ 4-5 ไลฟ์นะครับมีคนบอกว่าติดตามพี่ปิ๊กตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันเช้ากลางวันเย็นนะครับไม่กะให้ผมไปคุยกับลูกเมียเลยนะครับเอาตั้งทุกเวลานะครับขอบคุณทุกคนเจอกันครั้งหน้าพี่ปิ๊กอยากจะฝากแฟนๆไหมครับครับก็ขอบคุณนะที่ติดตามนะก็ตามมาฟังช่องนี้ด้วยนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็ฝากติดตามได้นะครับผมก็เพิ่งลองทำช่องใหม่เล่นๆดูนะทำมาประมาณใกล้จะครบ6เดือนแล้วสำหรับรายการ Big Morning Talk นะครับก็ครบสิ้นปีนี้ก็น่าจะ6เดือนพอดีฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่อง The Big Secret นะครับทั้งเฟซบุ๊กยูทูบมีหมดเลยครับขอบคุณครับเจอกันทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ I met you in the summer